นึงก็กินก๋วยเตี๋ยวไปเสร็จจะเอาให้ได้เราได้บอกจะเอาเงินคนนี้ไม่ต้องงูบ้านระหว่างนั้นมันไปเล่นเงินผมไม่เอาโอ้โหผมไม่ชอบดูแลนะถ้าไม่ดูแลไอ้ตัวไม่เอาขนาดนี้มันยังไม่ดูเลยอยากเลี้ยงอุ้มเมียก็เต็มหมดแล้วว่าทำไมไม่ไปถ่ายที่